บายดีท่านผู้ชมก็อยู่กับอุ่นใจที่อ่าวนางแลนด์มาร์คก็คือเป็นตลาดแหล่งหรือว่าไนท์มาร์เก็ตอยู่ที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่นั่นเองพี่น้องไปเบิ่งวิดีโอนี้นำกันเป็นการโชว์เนาะ เอาตลกไปพร้อมพี่น้องที่ว่าเป็นการโชว์ที่ว่าน่าจะมวนหมั่นพอสมควรเนาะไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนำกันเลยพี่น้องทีมงานเพิ่นก็หลายคนอยู่ก็น่าจะมีหลายโชว์อยู่พี่น้องไปลุ้นเบิ่งนำกันว้าว เว้าเรื่องไฟพี่น้องเว้าเรื่องไฟเว้าเรื่องไฟอย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาดพี่น้องถ้าบ่แม่นมืออาชีพเนาะอย่าไปลอกเลียนแบบเด็ดขาดอยู่บ้านเฮ็ดบ่ได้เด้อเบิ่งวิดีโอนี้เราต้องได้ไปฝึกไปซ้อมต้องได้ผ่านการฝึกซ้อมจากผู้เชี่ยวชาญเนาะพี่น้องไปนำแบบบ่ได้เด้อลอกแบบบ่ได้ไกลสิเริ่มแล้วพี่น้องไกลสิเริ่มแล้วงานนี้น่าจะมีโชว์ยาวอยู่เนาะน่าจะยาวไปแล้วพี่น้องเบิ่งให้จบเด้อเบิ่งให้จบพี่น้องมันแน่นอนงานนี้มันแน่นอนพี่น้องอยู่ที่อ่าวนางเนาะอำเภออ่าวนางจังหวัดกระบี่ประเทศไทยนั่นเองพี่น้องว้าวโอเคเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มสตาร์ทเลยว้าวช่วยงามเลยช่วยงามพี่น้องว้าว
ว้าวก็คือจบไปอย่างสวยงามพี่น้องมวนมันเนาะขอบใจทุกท่านที่ติดตามและรับชมจนจบพี่น้องเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงสำนี้พี่น้องเจอกันสบายดี